สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้จะเป็นคลิปสอนเกี่ยวกับเรื่อง pointer ในภาษา Go นะครับก็จะเป็นต่อจากคลิปที่แล้วซึ่งผมจำไม่ได้แล้วว่าอยู่พาร์ทที่เท่าไหร่นะเรามาเริ่มกันเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นโค้ดเริ่มต้นพื้นฐานของภาษา Go ใช่ไหมครับก็จะมี package main import fmt ที่พร้อมจะใช้ print นะครับแล้วก็ฟังก์ชัน main ประมาณนั้นนะครับ func แล้วก็ main โอเคแล้วที่เนี้ยเราจะมาดูกันว่า pointer มันมีหน้าที่ยังไงใช้อะไรบ้างนะครับจะเป็นเบสิกเลยนะครับง่ายๆผมจะไม่อธิบายเยอะขนาดนั้นนะครับซึ่งถ้าใครที่ใช้ pointer เป็นก็จะเป็นประโยชน์นะครับกับหลายๆคนที่แบบอยากจะเปลี่ยนค่าข้อมูลในตัวแปรต่างๆแบบข้ามฟังก์ชันก็ได้นะครับอยู่ที่เราจะเลือกใช้นะครับจัดสรรเลือกสรรทีนี้เดี๋ยวผมจะมาเริ่มกันเลยเราจะประกาศตัวแปรขึ้นมา1ตัวใช่ไหมครับว่า x ใช่ไหมครับเก็บข้อมูลเป็น int เก็บเป็นตัวเลขใช่ป่ะแล้วเคาะมาอีกบรรทัดหนึ่ง x เท่ากับ1เท่ากับ10สมมติผมเก็บตัวแปร x เนี่ยมีค่าเท่ากับ10นะครับแล้วก็เป็นตัวแปรประเภทตัวเลขนะครับตอนที่เราพิมพ์คำว่า var x int เนี่ยก็คือมันได้จองพื้นที่ในแรมเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งมันจะมีสถานที่อยู่ของมันว่า address ของที่มันจองเนี่ยอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเราสามารถเรียกออกมาดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะปริ้นออกมาดูก่อนเดี๋ยวจะปริ้นข้อมูลออกมาว่ามันเก็บ10ไว้จริงไหมนะครับ printf นะครับprintf แล้วก็ใส่คำว่าx เท่ากับ10แล้วกัน x เท่ากับปริ้นออกมานะครับแล้วทีนี้ถ้าเป็น print ln นะครับ print ln ก็คือขึ้นบรรทัดใหม่ใช่ไหมครับ print f จะเป็นแบบ print แบบไม่ขึ้นบรรทัดใหม่แต่ว่าจะมีอักษรพิเศษเข้ามาใช้นะครับเพื่อทำการเชื่อมตัวอักษรต่างๆนะครับอันนี้เราสามารถมาดูได้นะครับนี่ครับอย่างเช่น %d %c อะไรแบบนี้ครับมันจะทำการเชื่อมตัวอักษรได้นะว่าเป็นตัวเลขเนี่ยต้องใช้เปอร์เซ็นต์อะไรลองมาดูนะครับลอง%v ก็ได้%v ตัวแปร x ตัวแปรที่อยู่ข้างหลังคอมมาจะต่อกับตัวแปร v นะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับ pointer นะอันนี้ผมยังไม่ได้อธิบายนะครับว่ามันสามารถปริ้นแบบนี้ได้นะครับตัวแปร x จะต่อกับตัวแปร v จะมาแทนที่ตัวแปร v นะครับตอนที่เราปริ้นทีนี้ผมจะรันรอบนี้ผมไม่ได้ลงปลั๊กอินนะครับเราก็จะพิมพ์ go เปิด terminal ก่อนนะครับ new terminal ขึ้นมาแล้วก็ลบทิ้งไปอันหนึ่งก่อนเคลียร์ให้เป็นค่าว่างครับ cls ผมจะพิมพ์ go run เว้นวรรคตามด้วยชื่อไฟล์นะครับไฟล์ผมชื่อว่า pointer.go นะครับ pointer.go พอรันปุ๊บมันจะเป็น x เท่ากับ10นะครับ%v เนี่ยใช้ได้หมดเลยนะครับมันจะมี %d ด้วยนะครับ%d เนี่ยใช้กับ base 2นะครับแบบใช้กับพวกตัวเลขอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้น%v ครอบครองทุกจักรวาลมันไม่สนว่าต้องเป็นตัวเลขหรืออะไรเงี้ยก็ตัว %v จะเชื่อมกับตัว x นะครับโอเคจบไปเรื่องนี้เรามาเรื่อง pointer ของเราแล้วเราประกาศตัวแปรขึ้นมา1ตัวเป็นตัวแปร x ใช่ไหมครับแล้วก็ตัวแปร x มีค่าเท่ากับ10เราใส่ไปแล้วทุกครั้งที่เราประกาศตัวแปรเนี่ยมันจะมีที่อยู่ address ของมันนะครับว่ามันอยู่ที่ไหนนะเราปริ้นออกมาแล้วว่าx เนี่ยมีค่าเท่ากับ10แล้วทีนี้เราอยากรู้ว่าตัวแปร x เนี่ยมันเอาข้อมูลเนี่ยไปเก็บไว้ที่ไหนเราก็ปริ้น address มันออกมาดูนะครับวิธีการดู address ของตัวแปร x ก็ address of x เท่ากับนะครับแล้วก็ตัวแปร x ตรงนี้ก็ใส่เป็น n ครับ n x นี่ก็คือเป็นสถานที่อยู่ที่มันเก็บข้อมูลไว้นะครับประมาณนั้นนะเป็น address ของมันนะครับว่ามันอยู่ที่ไหนนะลองรันเลยครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็มันต่อกันเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับทีนี้เราไม่ได้ปริ้น ln แล้วใช่ไหมเราไม่ได้ปริ้น ln แล้วมันไม่ขึ้นบรรทัดใหม่เราต้องทำการขึ้นบรรทัดใหม่เองนะครับ /n ก็คือ new line นะครับมันจะขึ้นบรรทัดใหม่ให้เห็นปะข้อมูลมันก็เป็น x เท่ากับ10ที่เราเขียนไว้ด้านบนใช่ไหมครับข้างล่างก็จะเป็น address of x เท่ากับนี่ครับ
เป็นที่อยู่ของตัวแปร x นะครับว่ามันเอาข้อมูลไปเก็บไว้ส่วนไหนนะประมาณนั้นนะครับเรารู้ที่อยู่มาแล้วใช่ไหมทุกครั้งที่เรารันใหม่เนี่ยลองรันอีกรอบที่อยู่มันเปลี่ยนนะครับก็อยู่ที่ว่ามันว่างหรือเปล่าพอเข้าใจใช่ปะถ้าช่องไหนว่างภาษาโกมันจะไปเก็บตรงนั้นแหละครับทีเนี้ยบางทีรันไปเนี่ยมันก็เปลี่ยนตัวเลขบ้างในบางทีนะครับถ้ามันไม่เปลี่ยนก็คือว่าช่องเนี้ยมันว่างอยู่ตลอดนะมันก็เลยเอาข้อมูลไปเก็บตรงนี้นะครับเนี่ยครับตัวเลขมันเหมือนกันตลอดเลยบางทีช่องนี้นะครับอันนี้ช่องนี้มันไม่ว่างแล้วมันก็อาจจะเปลี่ยนเป็น99ก็ได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเรื่องนี้เอาเป็นว่านี่ก็คือที่อยู่ของตัวแปร x นะครับมันเอาข้อมูลไปเก็บในนี้แล้วทีนี้เราจะชี้มันว่าเฮ้ยเราอยากแบบชี้มันเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังว่าชี้ของผมมันหมายถึงอะไรผมจะประกาศตัวแปรขึ้นมา1ตัวนะครับว่าเป็นตัวแปร point ละกันนะครับตัวแปร point นะครับดอกจัน in นะครับถ้าสมมุติตัวแปร x นะครับเป็น string นะครับเป็น string อันนี้ก็ต้องเป็นดอกจัน string นะครับต้องเหมาะสมกันมิฉะนั้นมันจะกระดึกเพราะว่ามันจะต้องเป็น pointer นะครับอันนี้เป็นตัวแปร pointer แล้วตัวแปร pointer มีหน้าที่ยังไงมันจะทำการเก็บที่อยู่ของตัวแปรไหนก็ได้นะครับผมจะเอาตัวแปร point เนี่ยมาเก็บที่อยู่ของตัวแปร x ไว้นะครับ point เท่ากับ nx นะครับแล้วก็ตัวแปร point เนี่ยจะสามารถดึงข้อมูลของ nx มาใช้ได้ดึงข้อมูลของ address นี้มาใช้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะแล้วผมจะพิมพ์มาให้ดูว่ามันเป็นยังไงเปอร์เซ็นต์ /n เพื่อขึ้นบรรทัดใหม่ครับแล้วก็point นะครับ point เท่ากับเอาตัวแปร point มาแสดงนะครับแล้วก็ลองรันดูทีนี้ตัวแปร point ก็เป็นอะไรครับก็จะเป็น address เดียวกับอันนี้ใช่ไหมครับมันจะเก็บ address ของตัวแปร p แล้วใช่ไหมครับแล้วทีเนี้ยเราเอา address ของตัวแปรaddress ของตัวแปร x เนี่ยมาเก็บในตัวแปร point แล้วใช่ไหมครับมันทำการชี้หาถึงกันแล้วทีนี้เราอยากแบบดึงข้อมูลของตัวแปร x ออกมาเพราะตัวแปร point เนี่ยมันเก็บที่อยู่จากตัวแปร x แล้วใช่ไหมมันเก็บอันนี้ไว้แล้วใช่ไหมครับที่อยู่ใน RAM x 0xc 001 498นะครับไว้แล้วใช่ป่ะเราสามารถเอาตรงนี้ครับดูซิว่า address เนี้ยมันเก็บอะไรไว้ก็ได้นะครับถ้าง่ายๆเลยก็เอาตัวแปร x มาแสดงใช่ป่ะมันก็จะได้10ออกมาแล้วทีเนี้ยแต่ถ้าเราอยากเอา address เนี่ยมาพิมพ์ดูนะครับเราเอา address เนี้ยมาเก็บไว้ในตัวแปร point แล้วใช่ไหมครับแล้วทีนี้เราก็พิมพ์ดูได้เลยลองพิมพ์นะครับพิมพ์ลองพิมพ์ออกมาดูนะครับง่ายมากชึบเป็นตัวแปรอะไรดี point data แล้วกัน pointer data นะครับเท่ากับแล้วก็เอาตัวแปร point มาแสดงนะครับวิธีเอามาแสดงก็ไม่ยากครับก็ให้ใส่ดอกจันนะครับดอกจัน point ใส่ดอกจันไว้หน้าตัวแปรนะครับลองรันดูอีกทีเดี๋ยว /n เพื่อขึ้นบรรทัดใหม่ก่อนเดี๋ยวมันติดกันนะครับตัวอักษรมันต่อกันแล้วงงผมเคลียร์นะครับเคลียร์โดยการพิมพ์ cls ปึ๊บแล้วก็พิมพ์ go run แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์นะครับ .go เดินไปสิ่งที่ได้ก็จะเป็น data ของมันคืออะไรครับคือ10ใช่ปะเพราะมันชี้เข้าหาตัวแปร x แล้วใช่ไหมครับมันเก็บที่อยู่ของตัวแปร x เราก็เอาข้อมูลที่มันเก็บใน address เนี่ยครับ address เนี่ยออกมาแสดงได้นะครับแต่ว่าเราเอาตัวแปร point เนี่ยเก็บ address มันด้วยประมาณนั้นนะครับแล้วทีนี้เราอยากเปลี่ยนข้อมูลมันสักหน่อยสมมติว่าผมอยากจะเปลี่ยนตอนนี้เป็น10ใช่ผมอยากเปลี่ยนตัวแปร10เป็น50นะครับลองปริ้นออกมาดูมันก็จะเป็น50เหมือนกันนะครับแล้วทีนี้ถ้าสมมุติว่าผม
ทำการเปลี่ยนนะครับอยากเปลี่ยนข้อมูลสักหน่อยหนึ่งเปลี่ยนแบบเปลี่ยนผ่านตัว address เลยลองดูนะผมจะทำการแบบนี้นะครับคัดลอกอันนี้มานะครับแล้วก็ดอกจันเท่ากับ10นะครับอันนี้ตัวแปร x เนี่ยมีค่าเท่ากับ10ใช่ป่ะแล้วพอยมันก็ชี้หาตัวแปร x นะครับแล้วเราสามารถเปลี่ยนข้อมูลในอันนี้ได้ด้วยนะครับดีนะลองรันดูนะครับครั้งแรกออกมาเป็น50ใช่ไหมครับเพราะเราเปลี่ยนไปแล้วใช่ป่ะเราเอาที่อยู่เราเปลี่ยนข้อมูลในที่อยู่ที่อยู่ของมันเป็น58ใช่ไหมครับเราเปลี่ยนในที่อยู่เลยครับก็จะได้ออกมาประมาณนี้เพราะผมว่างงแน่เลยว่ะแต่มันใช้ได้นะมันดีนะก็จะเราเนี่ยครับก็คือผมจะสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันเราประกาศตัวแปรขึ้นมา1ตัวแปรเนี้ยตัวแปร x นะครับมันจะเก็บไว้ที่แรมที่ไหนสักที่หนึ่งซึ่งเรายังไม่รู้นะครับแต่ทีเนี้ยเราก็ถ้าเราอยากจะรู้เราก็ใช้ and x นะครับเพื่อดูว่า address ของ x เนี่ยมันเก็บอยู่ที่ไหนนะเป็นที่อยู่ที่ไหนเป็นเลข address ที่อยู่ครับบ้านเลขที่อะไรประมาณนั้นนะครับมันไปจองอยู่ที่ไหนในแรมนะถัดมาเราก็ประกาศตัวแปร point นะครับดอกจัน int ถ้าเป็น string ก็ดอกจัน string ดอกจัน boolean อะไรแบบนี้ครับแล้วก็ดอกจัน int นะครับเป็นตัวแปร pointer นะเก็บที่อยู่ของ x y นะครับหลังจากนั้นเราก็สามารถเอาตัวแปร pointer เนี่ยเปลี่ยนข้อมูลที่อยู่ในที่อยู่ในที่อยู่ของ x ได้เปลี่ยนข้อมูลในแรมเลยครับซึ่งพอเปลี่ยนข้อมูลในแรมตัวแปร x มันก็จะกลายเป็นแล้วผมจะพิมพ์ x ออกมาให้ดูอีกทีนึง x large นะครับ x large เท่ากับผมจะพิมพ์ตัวแปร x ออกมาให้ดูนะครับแล้วก็ลองรันดูครั้งแรก x เท่ากับ50ถูกไหมครับแล้วไม่ได้ /n ให้ขึ้นบรรทัดใหม่ก็งงนะสินี่ครับมันไม่เห็นว่ามันตัวติดกันเป็นแถวอย่างนี้แหละเดี๋ยวผมรันใหม่ครับเคลียร์ก่อนครั้งแรกประกาศตัวแปรออกมา x เท่ากับ50ถูกไหมครับแล้วก็ตัวแปร point ตัวนี้ก็จะเก็บที่อยู่ของมันไว้เราปริ้นออกมาแล้ว50 address ของมันคืออะไรครับเราก็ and x ใช่ไหมครับเอาไปปริ้นดูแล้วตัวแปร point นี่ก็เก็บที่อยู่ของ x ไว้แล้วใช่ไหมครับแล้วเราก็เปลี่ยนข้อมูลในที่อยู่มานะครับถ้าคุณผู้ชมก็เอาข้อมูลเนี่ยเปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนเป็นเท่ากับ10แล้วนะครับแล้วพอเราปริ้น x รอบสุดท้ายออกมาใหม่เนี่ยมันก็จะกลายเป็นข้อมูลตามที่เราเปลี่ยนนะทำไมมันไม่ขึ้นบรรทัดใหม่ขึ้นแล้วเนี่ยครับก็จะเป็นประมาณนี้ฮะเนี่ยครับก็เราเปลี่ยนเป็น10ไปแล้วแล้วทีเนี้ย x มันเก็บไว้ในแรม98ใช่ป่ะเราเอา pointer ที่เก็บที่อยู่มันเนี่ยมาลองเปลี่ยนข้อมูลมันใช่ป่ะกลายเป็น10มันก็จะกลายเป็น10นะครับแต่รอบแรกเราใส่เป็นเท่าไหร่ใส่เป็น50ใช่ป่ะพอเราตัวแปร point เนี่ยมันชี้เข้าหาตัวแปร x แล้วนะครับโอเคมันก็จะเป็นข้อมูลเดียวกันนะคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับครั้งหน้าจะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับพวก build การติดตั้งแพ็กเกจต่างๆการดึงแพ็กเกจมาใช้นิดหน่อยนะครับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับเจอกันครั้งหน้าครับบ๊ายบาย